สวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยครับครับผมตีวิวิทย์นะครับสวัสดีค่ะแป้งมิตรชัยนะคะสวัสดีค่ะนันท์สุนันทาค่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนนะคะนักแสดงจากบ้านเรือนเคียงกันสุนทรภรณ์เดอะมิวสิคลค่ะอยากเรื่องราวของละครเวทีครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวชุลมุนเกี่ยวกับบ้านสองหลังที่อยู่ติดกันนะคะก็คืออีกบ้านหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านคนรวยอีกบ้านหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านคนจนก็คือบ้านนางเอกกับพระเอกก็พอรุ่นแม่เขาไม่ถูกกันก็มาถึงรุ่นเรารุ่นลูกก็จะไม่ถูกกันเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีเรื่องราวชุลมุนบางอย่างที่ทำให้เกิดทำให้เขาทั้งสองบ้านเนี่ยมีความรักกันแต่ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามว่ารักกันแบบไหนนะคะในเรื่องใครรับบทเป็นอะไรบ้างเลยแป้งรับบทเป็นแพรวานะคะก็เป็นลูกสาวของพี่ผัดไทยในเรื่องก็คาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนลูกคุณหนูแหละทำให้แบบว่าพระเอกเขาจะชอบแกล้งชอบเข้ามาแซวเราว่าแบบโอ้โหคนนี้ต้องทำอะไรไม่เป็นแน่เลยต้องแกล้งกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นคู่กัดกันคู่กัดกับพระเอกของกับเราชื่อพี่ปออันนบใช่ค่ะค่ะนั้นก็รับบทเป็นมิ้นท์นะคะมิ้นท์ในเรื่องก็จะเป็นแก๊งเพื่อนกับแพรวาก็คือนางเอกนั่นแหละแล้วก็จะพลอยที่จะไม่ชอบน้องปอไปด้วยเพราะในเรื่องเขาก็จะมาคอยแกล้งนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็แต่ละคนก็จะมีคู่กันไปก็อยากให้ไปติดตามว่าในเรื่องเนี่ยถ้าเป็นพาร์ทของมหาวิทยาลัยหรือว่าแก๊งเพื่อนเนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนแต่ว่าด้วยบทเพลงแล้วก็ด้วยความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะมันก็จะได้ความวาไรตี้อีกแบบหนึ่งในพาร์ทของคู่เด็กหรือว่าคู่เล็กค่ะหน้าตาเป็นคนดีมากพวกเราคนดีแน่นคอนนดีใสหนวดที่ไว้นั้นๆเป็นเหมาะแก๊งกับเป็นวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมในเรื่อง ครับผมรับบทชื่อแหววครับเป็นหัวหน้าแก๊งวินมอเตอร์ไซค์ในตลาดนะครับก็ในแก๊งก็จะมี3คนมีพี่อู๋ธนาธรตอนนี้มีซิงเกิลใหม่นะฮะอย่าเลยฉันยังเจ็บต้องลองไปฟังเขาดูนะครับโอ้ยเจ๋งมาก โปรโมทเนี่ยเยอะกว่าละครเวทีอีกนะคะ เจ๋งมากไปฟังได้แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่ปาล์มชื่อจริงเขาชื่ออะไรนะพี่ปาล์มธัญวิทย์นะครับก็เป็นลูกชายของอปุมนตรีนะครับก็ร่วมเล่นด้วยกันก็สนุกสนานมากมายครับซึ่งในแก๊งนี้ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับตลาดด้วยแล้วก็มีความสัมพันธ์กับน้องเนสนะครับซึ่งรับบทชื่ออ้อยหวานนะครับเหมือนเรา3คนเนี่ยชอบน้องเขาแล้วน้องเขาก็แบบโปรยเสน่ห์มาแบบทั้ง3คนเลยเจ้าชู้เหลือเกินเจ้าคนนี้นะครับก็แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพี่ผัดไทยด้วยนะครับในการที่พี่ผัดไทยเนี่ยเขาเป็นเจ้าของตลาดนะครับแล้วก็จะมาแบบต้องการที่จะมาทวงหนี้อ่ะถ้าทางตลาดไม่เคลียร์หนี้ให้ก็จะยึดตลาดอะไรเงี้ยครับโอ้ก็จะมีบทบาทเยอะหน่อยก็ช่วงหลังครึ่งหลังอะไรเงี้ยครับสนุกสนานมากมายละครเวทีว่ายากแล้วต้องร้องเพลงด้วยในเรื่องถามคนที่เป็นเรื่องแรกทั้ง2คนดีกว่าก็โหยากมากเพลงสุนทราภรณ์นะคะเพราะว่าตอนก็เคยได้ฟังมาแล้วพอฟังเราก็รู้สึกว่าสุนทราภรณ์ไม่ได้มีลูกเอื้อนอะไรมากมายไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาเรียนจริงๆมาเราจริงๆแล้วมันละเอียดมากแล้วอักขระที่ว่าเราชัดแล้วอะไรเงี้ยร้องในสุนทราภรณ์เนี่ยรอเรือก็ต้องคือรอเรือจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอริงไม่ได้เราจะมารอริงไม่ได้มันผิดไงนั่นแหละมันก็จะยากในแบบฉบับสุนทรภรณ์ค่ะแล้วแต่ละเพลงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเพลงครูอ่ะเราก็ต้องแบบว่าร้องยังไงให้มันถูกต้องมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงครูนี่คือเย็นเหรอร้องแล้วเย็นร้องแล้วเย็นเลยครูอะค่ะอ๋อครู teacher ยากโอเคอย่างนี้เราเวิร์กช็อปกันนานไหมครับกว่าจะค่ะสำเร็จอย่างก็ใช้เวลาเวิร์กช็อปกันนานมากเลยนะคะคือตอนแรกนั้นเคยคิดไว้ว่าอุ้ยเล่นละครเวทีก็คงยากแหละแต่ก็อาจจะไม่ได้ต้องซ้อมมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าคิดผิดค่ะคิดใหม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละฉากที่เราเล่นกันเนี่ยคือกว่าจะผ่านไปได้กว่าจะซ้อมบล็อกกิ้งอะไรยังไงตรงไหนบทพูดจะมีปรับไหมเรื่องร้องเป็นยังไงบ้างเลยค่ะคือแต่ละพาร์ทเนี่ยมันต้องเอามารวมกันแล้วก็แสดงโชว์ในแบบสดๆนี่คือเสน่ห์ของละครเวทีแล้วมันจะมีเสน่ห์แบบนี้ถ้าเราทุกคนมันกลืนกินคาแรคเตอร์ของตัวเองหรือว่าบทบาทไปแล้วไม่ได้มานั่งนึกหรือว่ามานั่งท่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้มีระยะเวลาการซ้อมที่ค่อนข้างนานหลายเดือนเหมือนกัน 2-3 เดือนอัพที่เราอยู่ด้วยกันซะจนเป็นแบบว่าโหเจอหน้ากันบ่อยกว่าพ่อแม่อีกก็ว่าได้นะคะแต่ว่าก็คุ้มกับสิ่งที่เราได้รับตอบมาจากคนดูก็คือเสียงปรบมือหรือว่าคำชื่นชมต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือพาร์ทนั้นว่าการซ้อมอ่ะมันช่วยให้ความยากของละครเวทีลดลงในฐานะที่เป็นเรื่องแรกนะรู้สึกว่าการซ้อมช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ
อย่างแป้งเล่นลิเกมากับละครเวทีแตกต่างกันมากไหมคะ อืม เล่นละครเวที ถ้าพูดถึงมันก็มีความแตกต่างนะคะอย่างถ้าเล่นลิเกอย่างเงี้ยเราสามารถแก้ไขสถานการณ์หรือว่าเล่นกับคนดูได้นอกเรื่องนอกบทได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้100%กับเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างงี้เหมือนเล่นเอาใจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นละครเวทีเนี่ยบทมันจะค่อนข้างแบบต้องเป๊ะเราก็ต้องซ้อมแบบให้มันฝังอยู่ในหัวเลยคือพอเขาส่งอะไรมาเราไม่จำเป็นต้องคิดแล้วว่าเราต้องตอบอะไรคือปากมันจะไปเองเลยคือเล่นละครเวทีมันก็เลยจะค่อนข้างจะเป็นตัวละคร 100% อะไรเงี้ยมันจะยากตรงนี้ค่ะพ่อให้คำแนะนำไหม โอ้เยอะมากแต่ว่าตั้งแต่ซ้อมละครเวทีมาจริงๆนะเจอหน้าพี่ๆเขา มากกว่าพ่ออีกไม่ได้เจอพ่อเลยก็จะมีกังวลเรื่องเพลงค่ะเพลงสุนทรภรณ์เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันยากแล้วต้องร้องเป็นแบบมิวสิควลด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบยากมากก็ต้องโทรปรึกษาพ่อเพราะว่าพ่อเขาจะค่อนข้างชำนาญมากๆเพราะว่าเขาฟังเยอะค่ะเพลงสุนทรภรณ์ เหมือนรอบแรกพ่อมาเซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ค่ะเหวอมากเลยแล้วคือทุกคนรู้หมดแล้วไม่บอกหนูอยู่คนเดียว พี่ก็ไม่รู้ไม่รู้ แล้วรู้ว่าพ่อมาไหม ไม่รู้เลย คือพ่อขึ้นไปบนเวทีเลยเหรอเล่าให้ฟังหน่อยครับ ใช่รู้สึกว่าวันนั้นอ่ะเป็นฉากที่ว่ามันจะจบแล้วกำลังจะแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ผัดก็โยนเข้ามาว่าเนี่ยได้ขออนุญาตพ่อหรือยังเราก็งงว่าเฮ้ยอะไรวะพี่ผัดโยนอะไรมาให้เราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพ่อมาลำลิเกออกมาเลยค่ะก็แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามพวกพี่หนีพี่อะไรเขาก็บอกเขารู้นะ อาจจะเพราะคนที่เข้าซีนที่พ่อเข้าเลย แต่พวกคน ใช่ไหม ไม่รู้เรื่องก็คือวิ่งขึ้นไปดูข้างเวที ใช่ จริงเหรอ อะไรวะ ไม่รู้ นี่มันอะไรวะได้หรอกนี่เสียงใครวะ งง ไม่รู้เซอร์ไพรส์อ่ะ เหมือนกัน ใช่ค่ะ ทำตีมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นในเรื่องละครเวทีเรื่องนี้กับเรื่องอื่นที่เราเล่นมาแตกต่างกันมากน้อยยังไงครับ ต่างครับจริงๆ แต่ละเรื่องก็มีความแตกต่างกันในแต่ละเรื่องของมันนะครับอย่างอันนี้ก็จะเน้นเป็นแบบคอมเมดี้จ๋าเลยนะครับแล้วก็เพลงแต่งวดนี้ผมมีโอกาสได้ร้องเพลงสนุกหน่อยก็โอเคไม่ได้ต้องเน้นว่าให้มันมีความต้องเพราะอะไรมากมาคือบางทีละครเวทีเนี่ยการร้องแบบละครเวทีกับร้องเพลงทั่วไปเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่เพราะว่าละครเวทีมันเหมือนการเล่าเรื่องนะครับบางทีเราร้องถ้าร้องเพลงทั่วไปมันอาจจะต้องมีการขยี้หรืออะไรเงี้ยอยู่พอสมควรแต่อันนี้มันเหมือนบางทีเหมือนเป็นการพูดในแบบที่มีโน้ตเพลงอะไรเงี้ยเพราะนั้นบางอันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องโอ้โหมีเขาเรียกว่าอะไรอะลูกคออะไรเยอะบางทีเหมือนเราถามอะเป็นการถามตอบกันแต่อันนี้ก็ผมก็ต้องฝึกเหมือนกันเพราะว่าผมก็โตมาจากการร้องเพลงแล้วก็ต้องปรับอันนี้เหมือนกันบางอันผมก็ยังติดแบบมีลูกคอเลยซึ่งเขาบอกเฮ้ยบางอันไม่ต้องก็ได้เหมือนเราถามเขาเป็นเหมือนเป็นประโยคคำถามอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ถามว่าอะไรนะ โอเคอย่างล้อเล่นอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็จะเน้นคอมเมดี้จ๋านะครับถ้าเทียบกับเรื่องล่าสุดที่ผมเล่นไปเรื่องพระร่วงโอ้ยอันนั้นคือแบบทุกอย่างเป๊ะบล็อกกิ้งผมเล่นเป็นอาหารของขอมปึ๊กแล้วก็จะไม่แทบจะไม่มีมุกเลยอ่ะอิมพอไว้อะไรแทบไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยคือคอมเมดี้จ๋าเลยแล้วก็มีหลายๆอันเป็นมุกที่แบบเราเติมขึ้นมาเองหรือบางทีผมก็ปรึกษากันเองในกลุ่มกับพี่ปางกับพี่โอ๋เฮ้ยอันนี้จะเวิร์กไหมพี่อันนี้จะเวิร์กไหมหรือกับคนดูรอบนี้ลองไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเหมือนค่อนข้างฟรีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นละครเวทีมานะครับแต่ฟรีแต่ก็หมายว่าไม่ใช่ว่าฟรีไม่ใช่ฟรีแล้วมั่วนะฮะแต่ฟรีคือเราก็ยังอยู่ในคาแรคเตอร์ของเรายังอยู่ในเรื่องราวไม่ได้หลุดออกไปจากการเป็นตัวละครหรือเรื่องราวนะครับแล้วบทบาทในละครเวทีอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแตกต่างกับชีวิตตัวจริงของเรายังไง เมื่อกี้เป็นอันกับที่แป้งพูดเมื่อกี้ใช่ไหม แวบเข้ามาแต่ผมยังพูดของผมอยู่กลัวลืมไงเมื่อกี้พูดอะไรนะเหมือนเล่นเป็นตัวเองใช่ไหมคะอ๋อไม่จริงๆตัวจริงผมอ่ะไม่ได้เป็นบ้าๆอะไรขนาดนี้หรอกครับแต่ว่าคือด้วยคาแรคเตอร์ของตัวละครเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ไงก็ทางพี่เจี๊ยบผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าอย่างแหววเนี่ยบทของแหววเนี่ยก็เป็นพวกแบบเหมือนจะกลางๆอ่ะแต่ก็มีความปัญญาอ่อนอยู่เหมือนจะฉลาดแต่ก็มีความติงตองมีความโง่อยู่
นึกออกไหมเหมือนจะขาวแต่ก็ดำมาเลยมันจะมีความแบบแล้วก็มีเขาบอกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นความคอมเมดี้คือคอมเมดี้ในเรื่องนี้คือหมายว่า ไม่ขาดก็เกินอ่ะมันจะไม่ค่อยพอดีอ่ะคือก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ที่ถามใช่ไหม ประมาณนี้แต่ก็สนุกดีนะครับคือหลักๆคือให้เราอยู่กับเป็นคาแรคเตอร์ตัวละครให้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบก็โอเคละ น้องแป้งเหรอคะเหมือนแตกต่าง ส่วนของแป้งตอนที่ได้อ่านบทอะค่ะก็รู้สึกว่าตัวละครแพรวาเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างแบบต่อปากต่อคำพอสมควรเหมือนพอเขาแกล้งมาแล้วแบบเราก็ไม่ยอมอะเราก็ต้องแกล้งคืนแต่พี่เจี๊ยบจะเอาความเป็นเราอะใส่ลงไปในละครคือเขาดูว่าแป้งเป็นแบบไหนให้แป้งเล่นเป็นแพรวาในฉบับของแป้งเขาก็เลยจะแบบว่าเสริมโดยการที่หนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิ่นนิดนึงคือเขาเล่นมุกอะไรมาแบบในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยทันแล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องว่าแบบเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยพี่เจี๊ยบเขาก็เลยใส่ความไม่ทันของเราเนี่ยลงไปในตัวละครแพรวาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเล่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแฮปปี้นะเพราะว่าตัวแพรวาก็คล้ายๆเราได้แหละที่แบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะใกล้เคียงนะ มันกำลังนั่งคิดอยู่ ก็ในเรื่องรับบทเป็นมิ้นท์ค่ะคาแรคเตอร์กับตัวจริงก็ถ้าน่าจะเป็นเกือบจะ100%ของกันและกันนะคะหมายถึงว่าไม่ได้ต้องปรับอะไรมากมายมิ้นท์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ห้าวๆอยู่แล้วแต่ว่าพี่เจี๊ยบเขาบอกว่าไม่อยากจะให้ห้าวแบบเป็นทอมหรืออะไรเงี้ยคือก็ให้ยืนว่าเราเป็นผู้หญิงแหละแต่ว่าเราแค่ห่วงเพื่อนแล้วก็คีปคาแรคเตอร์ของความแบบห้าวๆไว้แต่ลึกๆก็คือมีความสาวอยู่ในตัวอะไรเงี้ยค่ะเล่นง่ายค่ะไอตอนสาวเนี่ยโหเปิดง่ายมากเปิดการ์ดง่ายมากสับสนจนถึงวันนี้นะคะในเรื่องก็คือสับสนตัวจริงคือสับสนด้วยเราก็เอาเขาเรียกว่าอะไรจริงๆมันว่าผู้หญิงห้าวไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องห้าวในทุกๆเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะมีมุมหวานของมันแล้วด้วยคาแรคเตอร์เนี้ยมันขยี้ได้เยอะด้วยในเรื่องอะค่ะแต่ละคนก็จะมีคู่ของตัวเองเขาก็เป็นคู่พระคู่นางกันไปเราก็จะมีคู่ที่เป็นแบบกลุ่มเพื่อนชายที่เล็งๆมองๆกันไว้แล้วด้วยความที่ลูกคู่สนิทกันอยู่แล้วเล่นกันง่ายค่ะเวลาเราจะแบบส่งให้กันว่าเริ่มแอบชอบแล้วนะเริ่มมีจริตของความทัดผมไหมผมไม่มีก็ทัดไว้ทัดหูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เติมง่ายยิ่งเราเติมเราสนุกเราจอยกับมันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคาแรคเตอร์ไม่ได้ยากจนเกินไปที่เราจะสวมบทบาทเพราะว่าก็ค่อนข้างใกล้ตัวค่ะทำงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมากเลยเล่าให้ฟัง คือตอนสมัยที่เป็นคนดูมานั่งดูละครเวทีเนี่ยก็จะจดจำพี่ผัดไทยได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่ามุกเขาใหม่มากเป็นมุกที่สมมุติว่าข่าวเนี่ยเกิดขึ้นพฤหัสไปดูวันเสาร์คือมีแล้วงงมากว่าเขาซ้อมกันได้ยังไงนะทำไมมุกเขาทันสมัยขนาดนี้จนกระทั่งมาได้เป็นคนเล่นเข้าใจแล้วค่ะก็คือพี่ผัดเติมเองนะคะแล้วก็ เติมในแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันนักแสดงที่ร่วมเล่นในฉากบางทียังไม่ทราบเลยว่ามุกนี้แบบแกไปขุดมาตอนไหนแกไปคิดมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันเป็นสีสันอย่างนึงที่เขาเรียกว่าคนที่เหมือนแบบเก่าเกมอ่ะคือรุ่นใหญ่เท่านั้นที่จะแบบนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะทั้งพี่นุ่นด้วยพี่ผัดไทยด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนอย่างพี่ปาล์มเองที่เล่นกับพี่ติอะไรเงี้ยพี่ปาล์มเป็นคนที่จังหวะแบบอัจฉริยะมากอ่ะเราดูกี่ครั้งเราสนุกมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่รุ่นใหญ่เขามีมันคือประสบการณ์แล้วมันคือความอิมพอไว้ที่มันสละสลวยอะค่ะมันรุ่นเด็กๆก็คงต้องเรียนรู้กันไปแล้วก็ทำให้เราได้แบบได้บทเรียนโดยที่เขาไม่ต้องสอนน่ะมันคือสิ่งที่เขาทำให้เราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนได้ร้องเพลงอะไรในละครเรื่องนี้บ้างครับ ของแป้งใช่ไหมคะไล่เพลงเลยใช่ไหม มีเพลงที่ชอบเพลงที่เด่นใช่ไหมคะตามหลักแล้วชอบทุกเพลงที่ตัวเองร้องแต่ว่าเพลงที่คิดว่ายากที่สุดสำหรับแป้งคือเพลงกล่อมวนาเป็นฉากที่ต้องร้องคนเดียวร้องในป่าแล้วรู้สึกว่าเพลงนี้มันยากมากด้วยคีย์ด้วยโน้ตด้วยการร้องแบ่งลมหายใจคือมันเหนื่อยมากแล้วในฉากนั้นมันจะค่อนข้างทำอารมณ์สูงคือเป็นเพลงที่มีความหวาดกลัวเราต้องร้องยังไงให้คนแบบว่าเขาคล้อยตามเราหรืออินกับเราอะไรเงี้ยเพลงนี้จะค่อนข้างยากมากๆสำหรับแป้งใช่ค่ะผมก็หลักๆก็จะมีประมาณ 1-2 เพลงนะครับก็จะมีเพลงที่ร้องกับน้องเนสแล้วก็มีร้องกับในกลุ่มที่แบบเป็นเพลงลุมจีบน้องเนสนะครับชื่อเพลงอะไรนะฉะกันเหรอฮะอ๋อฉะกันนะฮะประมาณก็ชื่อเพลง
รักใครกันแน่นะครับรักใครกันแน่ก็เป็นเพลงสนุกสนานจีบกันทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วเป็นเพลงที่ไม่มีฮุกเนื้อแต่ต้นจนจบไม่เหมือนกันเลยนะครับก็สนุกสนานบวกบล็อกกิ้งก็บล็อกกิ้งก็เฮฮากันไปครับแล้วก็อีกเพลงนึงก็มีร้องกับพี่แท็บซึ่งเขาเล่นได้เป็นเสียอูดชื่อเพลงอะไรนะคนเรารักกันยากthank you คนเรารักกันยากก็มีร่วมร้องด้วยครับประมาณนี้ครับอย่างแป้งกับนายมาเล่นเรื่องละครเวทีเรื่องแรกแฟนๆฟีดแบ็กจากแฟนๆว่ายังไงบ้าง โอ้ยนี่ฟังมาใช่ไหมคะว่าทุกคนชอบหมดเลยแล้วบอกว่ามันเป็นละครเวทีที่มีสีสันน่ะคืออันนี้ที่ได้ยินมาคือคนรู้จักก็บอกหมดเลยบอกว่าพอมาดูแล้วก็อยากกลับไปดูอีกพอรู้สึกว่ามุกที่เล่นในแต่ละรอบจริงๆเนาะแล้วยิ่งแม่ผัดอย่างเงี้ย เขาแบบไม่เหมือนกันเลยในแต่ละรอบอะไรเงี้ยแล้วยิ่งดูก็ยิ่งสนุกค่ะแล้วเพลงเราได้ฟังเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าแบบคนที่เขามาดูอ่ะนี่พูดมาเนี่ยบอกหมดเลยว่าสนุกมากแล้วมันตลกจริงๆเนาะเป็นละครเวทีที่มีสีสันมากคอมเมดี้จริงๆก็ส่วนตัวรู้สึกว่าฟีดแบ็กมันจะเป็นในโทนที่ว่าไม่คิดว่าจะตลกขนาดนี้คือเข้าใจว่าคอมเมดี้แต่ไม่ได้คาดหวังมากกว่าสมมุติว่าเขาคาดหวังว่าเขาคงมาสนุกแหละหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบบางคนนี่คือหัวเราะน้ำตาไหลเลยอ่ะคือเตรียมทิชชู่เลยเพราะว่าแบบโอ้ยน้ำหมากกระจายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นั้นว่ามันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นละครเวทีที่มันดูได้ทุกคนจริงๆมันไม่ใช่แค่เฉพาะแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมันเป็นแบบรุ่นเราก็ดูได้คุณพ่อคุณแม่ก็ดูได้แล้วเราดันขำในมุกเนี้ยเหมือนกันด้วยมันแมสมากนะคะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเกินคาดทั้งสำหรับตัวคนเล่นแล้วก็หลายๆคนที่เขาคอมเมนต์มาค่ะมีแฟนๆบอกว่าอยากฟังพี่ตีร้องเพลง เอาเพลงผมหรือเพลงสุนทรภรณ์นะเอาเพลงสุดยอดมากค่อยทายอินเพลงอะไรอ่ะก็อย่างจริงๆเรื่องเนี้ยผมไม่ได้มีเพลงเดียวไงแต่ว่าเพราะฉะนั้นมันเป็นเพลงที่ต้องมีลูกคู่อะไรเงี้ยก็อยากให้ไปชมดีกว่านะครับแล้วก็จะได้ฟังในเวอร์ชันที่พร้อมกับดนตรีแล้วก็พร้อมกับนักแสดงคนที่ผมร่วมร้องด้วยนะครับดีกว่าคือถ้าโชว์เดี๋ยวขอปรบมือให้กับน้องแป้งเลยค่ะให้น้องแป้งดีกว่าให้น้องแป้งโอ้ย โยนแล้วเรามีเพลงเดี่ยวไงเราโชว์ เราจะโชว์เพลงที่ยากที่สุดเลยใช่ไหมโอ้ได้ไหมอะแต่ว่าก ลางวันแล้วได้แล้ว กลางวันแล้วได้อยู่แล้วขอสักท่อนหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวนะหาคีย์ก่อนฉันต้องลงอ้างว้างกลางป่าสุดเลี้ยวแลหาผู้อื่นป่าเปลี่ยวเช่นนี้ไม่ชื่นดึกดื่นค่ำคืนทอดทอนอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นเพลงแบบสูงอันนี้คือไม่ได้หลงป่าแต่ว่าตายในป่าแล้วลอยเหมือนลอยอยู่กำลังอินอยู่หลงป่าแกล้งเนี่ยพี่ตีแกล้งน้องตลอดเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะชอบแกล้งคอยช่วยอะไรแล้วพอแบบเขาจะไม่แกล้งแบบว่าเขาจะเดินมาบอกเราก่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยว่าแกล้งพี่ใช่ไหมได้ระวังแล้วเขาก็จะไปแกล้งเราข้างหน้าฉากให้เราหัวเราะเขาอ่ะทำไมเขาทำแบบนี้ก็โดนจับอยู่ดีก็หัวเราะหัวเราะทำไมหัวเราะอะไรยิ้มทำไมอะไรอย่างเงี้ยพี่ตีชอบเป็นแบบเนี้ยแกล้งตลอดเลยอ่ะหน้าจอสนุกแล้วหลังจอก็สนุกอีกเหมือนกันใช่ไหมคะในกองเขาชอบไปนอกกันเยอะชอบนัดกันไปนู่นนี่เยอะไปกินข้าวไปอะไรสังสรรค์อะไรกันนอกรอบสนุกค่ะเพราะว่ามันสนิทกันเพราะว่ามันซ้อมด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบบางทีเหนื่อยล้าๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปแบบแฮงเอาท์กันดีกว่าอะไรเงี้ยนี่ก็ประสบการณ์เยอะนะโอ้ยพอแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ส่งคืนไปด้วยนะคือพี่น้อง AF เยอะด้วยค่ะเรื่องนี้ AF โอ้โหหลายคนมากหลายรุ่นตั้งแต่พี่ชานิพี่ต้นปอพี่ตีนันน้ำเนทอะไรเงี้ยค่ะก็น้องแพรวด้วยอะไรเงี้ยก็สนุกสนานแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกันแค่วง AF เนี่ยแล้วก็ชวนทุกคนมาแบบสนุกร่วมกันใช่เบื้องหลังมันก็เลยจะเป็นอะไรที่แบบผ่อนคลายซีนนี้เนี่ยผิดคิวนะเอาลงมาก็มาคุยกันตลกเฮฮาใช่คือแก๊งนี้เวลาไปชิลเอาท์กันข้างนอกก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการมีเรื่องมากเสียงดังมากเสียงมาก่อนเลยงงเงงจงเชงกันโอ้โหครับสนุกสนานครับสนุกสนานละครเวทีเนาะ
เล่นที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ค่ะก็จะเล่นทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะที่โรงละคร M Theater นะคะก็เหลืออีกแค่6รอบเท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31มีนาคมนี้เลยนะคะก็ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะรีบมาดูนะเพราะว่าเหลือแค่6รอบเท่านั้นวันเวลาผ่านไปเร็วมากถ้าเกิดว่าคุณไม่มาชมจะพลาดความสนุกนะเพราะว่านักแสดงทุกคนเต็มที่มากค่ะอยากจะให้ติดตามด้วยนะคะบ้านเรือนเคียงกันสุนทราภรณ์ The Musical ค่ะ ใครที่อยากเห็นภาพเบื้องหลังนะคะหรือว่าบรรยากาศสนุกๆนะคะก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage บ้านเรือนเคียงกันสุนทรภรณ์ The Musical ด้วยแต่อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้มีให้จองบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆตลอดเดือนมีนาคมนี้ค่ะฝากด้วยค่ะครับผมด้วยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วแฟนๆของสุนทราภรณ์หรือแฟนๆของทาง JSL นะครับก็รับรองว่าเขาก็เห็นผลงานกันมาอยู่แล้วตลอด6เรื่องที่ผ่านมานะครับการที่เรามีเรื่องที่7ก็แสดงว่าที่ผ่านมามันไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าแต่ละเรื่องก็มีความแตกต่างกันไปอย่างเรื่องนี้ก็เน้นความคอมเมดี้เป็นพิเศษกว่าเรื่องอื่นนะครับแล้วก็เพลงก็เพราะแน่นอนอยู่แล้วในความเป็นสุนทราภรณ์แต่มันพิเศษคือตรงที่ว่าเพลงของผู้ใหญ่แต่นำเสนอโดยคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวมากๆนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ได้มาฟังเพลงของในยุคของท่านนะครับแล้วก็ได้รำลึกความหลังอะไรมากมายมันมีความสุขอ่ะซึ่งเดี๋ยวนี้เพลงสุนทรภรณ์ก็ไม่ได้มีการนำมาเปิดตามคลื่นวิทยุบ่อยๆนะครับซึ่งอันเนี้ยโอ้โหมันฟินอยู่แล้วในเรื่องของผู้ใหญ่นะครับส่วนในรุ่นของพวกเราหรือรุ่นน้องๆเยาวชนเนี่ยก็มีโอกาสได้ฟังเพลงของยุคคุณพ่อคุณแม่เราว่าเฮ้ยเพลงสมัยก่อนเนี่ยมันมีความเพราะมันมีความคลาสสิกด้วยเนื้อเพลงด้วยความรู้สึกของมันเนี่ยมันมีความหมายมากๆและคำมันสลวยเพราะมากๆแต่ไม่ได้มีความน่าเบื่อเลยคือมีการนำมาปรับดนตรีนะครับเป็นให้มันร่วมสมัยขึ้นคือสามารถฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วบวกกับเรื่องราวที่มันคอมเมดี้เนี่ยคือผมว่ามันเหมาะกับสถานการณ์ณปัจจุบันของบ้านเรามากๆนะซึ่งหลักๆมันจะมีแต่ความเครียดเยอะแยะมากมายผมคิดว่าใครที่มาดูเรื่องนี้ถ้าใครไม่หานี่ก็คงอาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับผมเชื่อว่าความสุขเนี่ยความฮาเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันดีนะครับบางคนเครียดมาพอเราได้ยิ้มนะนึกออกไหมพอเราได้ยิ้มพอได้หัวเราะเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยร่างกายเราดีคนรอบข้างเราเห็นเรายิ้มใช่ไหมก็รู้สึกดีไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้พลาดนะครับลองมาดูมาตัดสินด้วยตัวเองแล้วกันนะครับจะจบไลฟ์ไหนเล่นหนึ่งบนเวทีฮาให้ดูสนุกมันผมว่ามันด้วยสถานการณ์มากกว่ามันโอ้แม่อยู่ดีบอกให้เล่นตลกบอกโอ้มันต้องมีการปูครับมันต้องมีการปูเป็นเรื่องเป็นราวมามากกว่าคือมันเป็นตลกในสถานการณ์นั้นๆนะเพราะฉะนั้นอยากให้ไปดูมากกว่าแล้วมันจะหาเพราะแม่อยู่ดีมันมาโผล่ขึ้นมามันก็คงงงกันใหญ่ฮะก็คือง่ายๆว่าถ้าเล่นตรงนี้ค่ะเราจะเล่นแล้วมันแป๊กนะคะใช่ครับถูกต้องแล้วก็สำหรับใครที่เคยดูแล้วนะเขาก็ยังบอกว่าพอมาดูแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคนที่เคยมาดูก็มาดูรอบ2รอบ3ได้ยิ่งดูรอบหลังๆเนี่ยมันก็จะยิ่งมีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าทางพวกเราเองเนี่ยก็จะเริ่มรู้แล้วใช่ไหมอันไหนมันได้อันไหนมันไม่ได้แล้วก็จะมีการปรับแล้วมันก็จะค่อนข้างแบบลงตัวขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าใครที่มาดูรอบสุดท้ายเนี่ยก็คงอาจจะเตรียมรับความล้นนิดนึงได้ทิ้งทวนนะครับแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับขอปิดท้าย3 คำให้กับละครเรื่องนี้คิดเลยใครคิดออกให้รุ่นพี่ก่อนเลยนะคะรุ่นพี่ค่ะเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาคิดเร็วอยู่แล้วคนนี้นะคะเปิดไปก่อนเลยค่ะอะไรดีอ่ะเครียดแล้วเครียดกว่ามุกเมื่อกี้นิดเอาสิของเขาดีโอ้ยตายแล้วหนุกมันฮาแล้วกันนะอันนี้เด็ดมากนะคะให้3 คำอันนี้จดจำไว้ให้ดีใครที่ไปดูละครเวทีของเราพี่ผัดไทยค่ะและสุดท้ายครับ JSL สุนทราภรณ์ไม่ใช่ฝากด้วยค่ะถือว่าเป็นของขวัญให้กับคนในครอบครัวดูกันได้ทุกเพศทุกวัยยังไงก็ติดตามได้ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะดูกันเยอะๆนะคะครับขอบคุณครับJSL